อาจารย์สุภวรรณกรีนวิปัสสนาจารย์ผู้จัดตั้งสถาบันพาตัวใจกลับบ้านตามหลักสติปัฏฐาน4เพื่อสอนธรรมะตามแนวทางของพระพุทธองค์อาจารย์สุภวรรณมีความสนใจและเริ่มศึกษาพระธรรมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517และได้ปฏิบัติธรรมะจน33ปีต่อมาอาจารย์จึงได้สัมผัสสภาวะผัสสะบริสุทธิ์ในขณะที่อาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษการสอนของอาจารย์สุภวรรณเน้นเรื่องนิพพานด้วยการสอนสติปัฏฐาน4หรือพาตัวใจกลับบ้านโดยอาจารย์จะใช้คำอธิบายในการสอนเป็นศัพท์เฉพาะเพื่อให้เข้าใจง่ายเช่นขันธ์ห้าอาจารย์จะใช้สัญลักษณ์เป็นขวดน้ำและของที่อยู่ภายในขวดน้ำคือรูปขันธ์น้ำคือเวทนาสัญญาและสังขารส่วนก้อนสีแดงคือวิญญาณและในเชิงการทำงานของขันธ์ห้าอาจารย์ก็ยังแยกออกมาให้เห็นชัดขึ้นโดยใช้ตุ๊กตาแทนค่าคือตุ๊กตาตัวแรกแทนร่างกายหรือรูปขันธ์ส่วนหนูแทนเจอรี่หรือจิตหรือความคิดเป็นการทำงานโดยเวทนาสัญญาและสังขารส่วนตุ๊กตาอีกตัวแทนแมวทอมหรือธาตุรู้เป็นการทำงานของวิญญาณสภาวะนิพพานคืออะไรนี่เราไม่สามารถที่จะพูดได้เป็นประโยคเดียวนะคะแต่ถ้าจะเอาให้ง่ายที่สุดเนี่ยดิฉันเนี่ยได้ใช้คำศัพท์ว่าผัสสะบริสุทธิ์นะคะถ้าพูดถึงผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยผัสสะเนี่ยบางทีชาวพุทธบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าคืออะไรผัสสะก็คือหมายความว่าตาของเราเนี่ยเห็นภาพหูของเราได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรู้รสนะคะซึ่งเป็นสภาวะที่ทุกคนเนี่ยล้วนมีคนเดินถนนทั่วไปเนี่ยเขาก็มีผัสสะทั้งสิ้นใช่ไหมคะแต่ผัสสะของเขาเนี่ย บริสุทธิ์หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะฉะนั้นกว่าที่จะเราเข้ามาสู่เรื่องผัสสะบริสุทธิ์ได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องพูดเรื่องขันธ์ห้าจำเป็นจะต้องพูดเรื่องสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาซึ่งดิฉันเนี่ยใช้คำว่าพาตัวใจกลับบ้านคือหมายความว่าเราจะต้องเข้ามาสู่ภาคปฏิบัตินะคะแล้วภาคปฏิบัติสติปัฏฐาน4มันก็มี4ฐานนะคะตรงนี้นะคะเราจำเป็นจะต้องพูดเรื่องขันธ์ห้าด้วยอย่างที่ดิฉันเนี่ยบอกว่าดิฉันเนี่ยจะใช้3หัวข้อนะคะอริยสัจ4ขันธ์ห้าสติปัฏฐาน4หัวข้อนี้จาก 84,000 พระธรรมขันธ์นะคะเหมือนกับเอามาใส่สมูทตี้ใส่แล้วก็ปั่นออกมาเป็นเหลือรสชาติเดียวนะคะฉะนั้นเวลาที่ดิฉันเนี่ยอธิบายอะไรก็ตามนะคะรวมทั้งเรื่องนิพพานผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ3หัวข้อนี้นะคะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ผัสสะของเราบริสุทธิ์ก็ต้องรู้ว่าผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยเป็นสภาวะของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือฐานที่4ของสติปัฏฐาน4นะคะก็คือทำตัวนั้นน่ะอันเป็นตัวเพ่งของฐานที่4นะคะทำตัวนั้นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างคือภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสใช่ไหมคะซึ่งจะทำอย่างไรที่จะให้ผัสสะเหล่านี้เนี่ยเป็นผัสสะที่บริสุทธิ์ก็จำเป็นที่จะต้องมาปฏิบัติสติปัฏฐาน1ฐาน1ฐาน2ฐาน3เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะเอาความคิดความรู้สึกความคิดความรู้สึกซึ่งดิฉันเนี่ยเปรียบเทียบเป็นเจอรี่ทอมกับเจอรี่นะคะตัวการ์ตูนที่เด็กๆเขารู้เนี่ยทอมกับเจอรี่เนี่ยเจอรี่อ่ะเดี๋ยวดิฉันให้ดูนะคะอันนี้เนี่ยง่ายๆหมายความว่าขันธ์ห้าของเราซึ่งมีรูปนะคะเวทนาสัญญาสังขารซึ่งดิฉันเปรียบเป็นเจอรี่นะคะแล้วก็วิญญาณนะคะนี่คือขันธ์ห้าเนี่ยของเรามี5ส่วนสาเหตุที่เราเนี่ยท
ทำผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยไม่ได้ก็เพราะว่ามีความคิดหรือเจอรี่เนี่ยอยู่ในหัวของเรานะคะมีเจอรี่เนี่ยอยู่ในหัวของเราที่พอเราเห็นอะไรนะคะเราก็มักจะเรียกชื่อเนี่ยเห็นอย่างนี้ต้นไม้ก็ไม่ใช่ต้นไม้อย่างเดียวเราเรียกเลยว่าต้นสักนี่ต้นปาล์มอันนั้นน้ำอันนั้นลำคลองอันนั้นแม่น้ำนั่นต้นมะพร้าวโอ้อันนี้ลมนะคะทุกอย่างเนี่ยเราเรียกชื่อมันหมดการที่เราเรียกชื่ออย่างนี้เนี่ยเป็นผลพวงของความคิดในหัวของเราซึ่งดิฉันเรียกว่าเจอรี่นะคะซึ่งถ้าเรารับภาษาอะไรแล้วก็เห็นแต่ชื่อเรียกชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยภาษาของเราไม่บริสุทธิ์ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะที่พระพุทธเจ้าถึงวางหลักการของสติปัฏฐาน3ฐานแรกนะคะก็เพื่อต้องการให้เราเอาตัวนี้เนี่ยเจอรี่หรือความคิดเนี่ยออกไปก่อนพอเราเอาความคิดเนี่ยออกไปเราก็จะเหลือแต่ตัวกายแล้วก็เหลือวิญญาณขันธ์คือธาตุรู้นะคะตัวนี้ทำหน้าที่รู้ฉะนั้นตัวนี้ธาตุรู้ตัวนี้นะคะหรือสติก็ยังคงเป็นตัวนี้นะคะแต่คำว่าสติเนี่ยมันจะต้องใช้ควบคู่กับฐานคือสติจะต้องไปกับฐานสติคือการรับรู้บางสิ่งบางอย่างที่เจาะจงลงไปหมายความว่าสติเนี่ยจะต้องมีฐานลงนะคะถ้าเป็นการรับรู้โดยทั่วไปเขาเรียกวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุแต่ถ้าการรับรู้ที่เจาะจงลงไปพระเจ้าใช้คำว่าสติฉะนั้นสติก็คือสติปักฐานเห็นไหมสติปักฐานดูตามรูปนะคะตัวนี้คือตัวสติในฐานของสติเนี่ยก็มีลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายก็คือ2ฐานแรกของสติปัฏฐานกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะฉะนั้น2ฐานแรกตรงนี้เนี่ยก็เพื่อต้องการเอาความคิดหรือเจอรี่ของเราเนี่ยออกไปพอเจอรี่เนี่ยออกไปแล้วความคิดเนี่ยมันเงียบแล้วข้างในเนี่ยนิ่งแล้วสงบแล้วผัสสะของเราตรงนั้นนะคะมันจะบริสุทธิ์ถ้าเรารับรู้อย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นจริงๆตามที่มันเป็นอย่างนั้นเองตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆที่พระเจ้าใช้คำว่าตถะตานะคะตามที่มันเป็นจริงตามที่มันเป็นอย่างนั้นเองนะคะหรือสักแต่ว่านะคะสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าเสียงอะไรแต่อะไรพวกนี้คำว่าสักแต่ว่าถ้าสมมุติเราทำได้เช่นนี้ก็แสดงว่าประสบการณ์นั้นๆคือผัสสะบริสุทธิ์และประสบการณ์นั้นๆคือนิพพานค่ะเรื่องคนธรรมดาไปนิพพานได้ไม่ยากด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยดิฉันต้องการที่จะย้ำให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจนะคะคือถ้าเราเอาคำว่านิพพานเนี่ยนะออกมาก่อนแล้วก็ใช้คำว่าผัสสะบริสุทธิ์ซึ่งมันเป็นคำพื้น innocent perception น่ะนะคะเป็นที่จริงเนี่ยประสบการณ์นี้นะคะเป็นสิ่งที่คนเขาทำอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาทำอยู่คนชนบทคนที่อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรนะคะคนที่หัวสมองเขาเรียบง่ายไม่ซับซ้อนคนเหล่านี้เนี่ยที่จริงแล้วเขาอยู่กับผัสสะบริสุทธิ์อยู่กับนิพพานอยู่ในอ้อมอกของพระเจ้าแล้วแต่เขาไม่รู้ฉะนั้นคนชนบทพวกนี้เนี่ยเขาจะปัญหาของเขาจะน้อยคนที่อยู่ป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยบางพวกชนเผ่าบางกลุ่มนะคะเขาจะไม่มีคำว่ากลุ้มใจเขาจะไม่มีคำว่าซึมเศร้าสติแตกฆ่าตัวตายไม่มีชีวิตของเขาก็คือว่าอยู่กับธรรมชาติเพราะว่าถ้าเราได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติเนี่ยจะเอาความคิดเอาปัญหาของเราเนี่ยออกไปประมาณ 70% แล้วนะคะฉะนั้นเขาก็อยู่แบบมีความสุขกลมกลืนหลอมรวมอยู่กับธรรมชาติแล้วนะคะซึ่งสภาวะนั้นน่ะคือนิพพานแล้วซึ่งหมายความว่าเขามีความสุขเขามีความสงบเขาไม่กลุ้มใจเขาไม่ซึมเศร้านะคะเขาไม่สติแตกก็เพราะว่าเขาอยู่ในอ้อมอกของพระนิพพานเขาอยู่ในอ้อมอกของพระเจ้าแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าสภาวะนี้คือนิพพานเท่านั้นเองแต่คำว่านิพพานเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนใฝ่ธรรมนะคะอย่างผู้แสวงหานะคะอย่างชาวพุทธเราอะ
ปกปัญญาชนนะคะคนที่มีความกลุ้มใจทุกข์ใจเนี่ยที่อยากจะไปนิพพานกลุ่มเหล่านี้เขาจำเป็นที่จะต้องรู้ว่านิพพานคืออะไรฉะนั้นตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นสาเหตุที่ดิฉันเนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องเอามาพูดแล้วที่จริงแล้วอย่างที่กินนี้พูดไปว่าคนเราเนี่ยที่จริงอยู่กับนิพพานแล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขามีสภาวะนี้อยู่ฉะนั้นดิฉันเนี่ยเพียงเอาสภาวะที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาแปะเอาฉลากนะคะเอาภาษาเอาสัญลักษณ์เอาเลเบลพวกนี้เนี่ยมาแปะว่าให้รู้นะว่าสภาวะนี้ที่คุณมีอยู่นะคือนิพพานแล้วคือนิพพานแล้วซึ่งพระเจ้าเนี่ยให้ขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยมาอย่างชัดเจนมากอย่างเรื่องอริยสัจ4ขันธ์5สติปัฏฐาน4เนี่ยดิฉันเนี่ยใช้แค่3หัวข้อนี้เองนะคะจาก 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยเอามาใส่เหมือนทำสมูทตี้แล้วเหลืออยู่รสชาติเดียวรสชาติสำเร็จก็คือการพ้นทุกข์แหมบางคนยังคิดว่าโอ้โหพ้นทุกข์มันยังไกลเอาคำง่ายๆแล้วกันหายกลุ้มใจหายคิดมากหายฟุ้งซ่านหายวิตกกังวลหายโกรธหายเกลียดหายอิจฉาหายน้อยใจหายพวกนี้ง่ายไหมตรงนี้เห็นไหมทุกคนทำได้ค่ะทุกคนทำได้นะคะฉะนั้นดิฉันเนี่ยค่ะจึงเชื่ออย่าง1,000,000%เลยว่าขอให้ความสนใจกับเรื่องการปฏิบัติสติปัฏฐาน4ที่จริงเรื่องสติปัฏฐานนะคะกับวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันก็คือวิธีการปฏิบัติที่จะพาเราไปสู่นิพพานดังที่พระเจ้าเนี่ยได้พูดเช่นนี้นะคะว่ามหาสติปัฏฐานสูตรคือทางสายเอกทางสายตรงที่จะพาเราไปนิพพานใช่ไหมคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่จริงมันก็เป็นแผนที่นะคะเหมือนกับเป็นแผนที่บอกทางว่าถ้าใครอยากไปนิพพานก็ต้องฝึกเรื่องสติปัฏฐานแต่ทีนี้คำว่าสติปัฏฐานเนี่ยฟังแล้วนะคะแม้ชาวพุทธไทยเนี่ยบางคนที่เขาไม่ได้สนใจธรรมะมันก็ยังเข้าใจยากนะคะสิ่งแรกที่ดิฉันทำเนี่ยก็เลยมาเปลี่ยนตัวตอปตักเนี่ยเป็นกอไก่ก็คือสติปักฐานทีนี้เราต้องมาดูตัวสติว่ามันคืออะไรดิฉันจะไม่สามารถพูดเรื่องสติปัฏฐานโดยที่ไม่พูดเรื่องขันธ์ห้าเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะฉะนั้นดิฉันจะใช้นิ้วของดิฉันนะคะเป็นตัวประกอบของขันธ์ห้าซึ่งเรามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะแล้วดิฉันเนี่ยก็ใช้การเปรียบเทียบนะคะว่านี่คือตัวกายรูปก็เรียกว่าตัวกายวิญญาณขันธ์เราเรียกว่าตัวใจในขณะที่เวทนาสัญญาสังขารตรงนี้เนี่ยก็คือที่ดิฉันเนี่ยเรียกว่าเจอรี่นะคะคือเจอรี่โอเคเป็นเพราะว่าคนเราเนี่ยมีความคิดนะคะคือปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมากับความคิดกับความรู้สึกของเราหรือพูดง่ายๆว่าปัญหาทุกอย่างมันมากับเจอรี่นะคะหนูเจอรี่นะคะมากับเจอรี่ทีนี้เราจะฝึกสติปัฏฐานเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยปูทางให้เราว่า3 ฐานเอา2 ฐานแรก2 ฐานแรกนะคะที่ฝึกให้เราดูลมหายใจการเคลื่อนไหวที่เราเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานฐานที่2ก็คือความรู้สึกส่วนกายเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน2 ฐานแรกนี้เป้าหมายของมันเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาความคิดความจำความรู้สึกหรือเจอรี่ที่เป็นตัวแทนปัญหาชีวิตเนี่ยนะคะออกไปก่อนนะคะเพราะว่า3 ตัวนี้เนี่ยหรือเจอรี่ของเราความคิดของเรานี่แหละที่เป็นตัวขวางกั้นไม่ให้เราไปนิพพานนะคะฉะนั้นถ้าเรามาทำสติปัฏฐานเนี่ย2 ฐานแรกก็เพื่อที่จะเอาเจอรี่หรือความคิดในหัวที่มันยึกยักพวกนี้ออกไปหรือเอาอย่างนี้นะคะคุณดูนะคะนี่เรามีตัวกายแล้วนี่ก็คือจิตกับใจจิตตัวนี้ก็คือเจอรี่เป็นตัวแทนของปัญหาทุกอย่างเลยของชีวิตในขณะที่สีแดงตรงนี้เนี่ยก็คือตัวใจของเราหรือวิญญาณขันธ์นะคะคนเดินถนนทั่วไปเนี่ยนะคะปัญหาชีวิตของเขาเนี่ยจะมากระแทกตัวใจบุ้มบั่มบุ้มบั่มบุ้มบั่มอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยก็ตั้งแต่ความเครียดวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านโกรธเกลียดอิจฉาอะไรแต่อะไรพวกนี้ถ้าจิตใจของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้เราไปถึงนิพพานไม่ได้ฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ยก็เพื่อที่จะมาทำให้เจอรี่พวกนี้เนี่ยมันนิ่งลงไป
มันนิ่งลงไปหรือว่าเรากลับมาที่นิ้วนะคะตัวนี้ก็คือธาตุรู้หรือตัวใจตาใจเนี่ยของเราธาตุรู้หรือตัวสติเนี่ยของเราฉะนั้น2ฐานแรกเนี่ยก็เพื่อที่จะฝึกให้เราเนี่ยเอาอะไรเอาสติคือตัวนี้มาอยู่กับฐานก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายถ้าเราสามารถเนี่ยทำส่วนนี้เนี่ยได้นะคะโดยการปักลงไปเนี่ย3สิ่งนี้ก็คือความคิดเนี่ยเจอรี่ของเราก็จะหายไปเนี่ยนี่ก็คือธาตุรู้หรือสติเอาสติมาปักที่ฐานของสติอยู่ที่ตัวกายคือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายนะคะซึ่งดิฉันเนี่ยจะใช้เทคนิคจะให้คนเนี่ยนะคะตบตีทุบรูปเพื่อที่จะทำให้ฐานของสติเนี่ยเด่นขึ้นมาเมื่อฐานของสติเด่นขึ้นมาเนี่ยธาตุรู้ตัวนี้หรือตัวสติมันจะสามารถปักได้ง่ายขึ้นพอปักได้ง่ายขึ้นเนี่ยเจอรี่ในหัวของเราความคิดของเรามันก็จะซาลงนะคะทำให้เกิดช่องว่างของใจคือเนี่ยนะคะเกิดช่องว่างเนี่ยของใจเจอรี่หรือความคิดอาจจะมาบ้างแต่มันจะช้าลงมันเหมือนกับรถนะคะถนนนะคะเหมือนกับถนนเนี่ยเจอรี่หรือความคิดเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากรถที่มันวิ่งกลับมาเยอะแยะจราจรเนี่ยมันเยอะมากแต่ถ้าเราเนี่ยสามารถเอาสติมาปักที่ฐานนะคะอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายความคิดพวกนี้มันก็จะซาลงหรือว่าถนนหรือว่ารถของความคิดมันก็จะช้าลงพอมันช้าลงเนี่ยจะทำให้เราเห็นเนี่ยช่องว่างระหว่าง2ความคิดเห็นไหมคะช่องว่างเนี่ยระหว่าง2ความคิดช่องว่างตรงนี้แหละคือความสงบที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าวิมุตติสุขคือความสุขที่เกิดจากการสงบระงับหายไปของความคิดในหัวของเราพอมันหายไปตรงนี้เนี่ยในหัวของเราก็จะเงียบตรงหน้าอกหน้าใจก็จะนิ่งนะคะฉะนั้นมาถึงจุดนี้เนี่ยดิฉันก็จะให้ลูกศิษย์เนี่ยพยายามสังเกตนะคะให้เขาเนี่ยสังเกตว่าโอเคนะดูนะว่าในหัวของเราเนี่ยเงียบไหมไม่มีเสียงนะคุยกับตัวเองตรงนี้เนี่ยก็นิ่งแล้วก็เอาคำพูดเนี่ยโล่งโปร่งเบาสบายสะอาดสว่างสงบอะไรแต่อะไรมาใช้แต่ของพวกนี้ยังไม่ใช่ของจริงอยู่ในนี้แล้วจุดที่เด่นที่สุดก็คือความเงียบในหัวความนิ่งที่ใจตรงนี้คือความว่างจากความคิดศูนย์อย่างนิพพานังปรมังศูนย์อย่างฉะนั้นสภาวะตรงนี้แหละคือสภาวะที่ศูนย์จากความคิดมันไม่ใช่ศูนย์จากอย่างอื่นนะคะคนส่วนมากเข้าใจผิดว่าว่างแล้วมันต้องโอ้ยตายหลงเหลงเหมือนกับอยู่ในอวกาศที่มันหลงเหลงไม่ใช่แค่ว่างจากความคิดว่างจากเจอรี่ของเราอะความคิดของเราเท่านั้นเองพอมันว่างแล้วอะตรงนี้ผัสสะของเราจะบริสุทธิ์เราจะไม่มีการเรียกชื่อนู่นนั่นนี่อะไรต่ออะไรทั้งสิ้นสภาวะนั้นแหละคือนิพพานนั่นแหละคือผัสสะบริสุทธิ์นั่นแหละคือนิพพาน